ไหนเมื่อคืนเนี่ยไปนะไปก็ถ้าไม่มาก็เดี๋ยววันจันทร์ก็ได้รู้สถานการณ์เขาบอกก็มีเวรอะไรทุกกันเลยผมมาขอดูย้อนหลังเลยนะที่ว่ามันผมจับสื่อผมจับสื่อที่นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือตอนนี้มียี่ห้อเยอะเดี๋ยวเราไปไงนอนรองเท้ากันแล้วเดินจะได้นะครับมองการทุกคนใช่ก็มีคนมาแล้วเนี่ยมอง
ตัวนี้เราจะแตก ปล่อยเลยครับปล่อยเลยพ่นสีสเปรย์แล้วก็จะมาตรงเซฟแต่ตอนนี้สัญญาณจะดังมันจะเป็นไฟขึ้นเลยกำลังจะวิ่ง แล้วก็วิ่งหนีใช่ไหมพี่ ครับเนี่ยสัญญาณดัง ดังแล้ววิ่งหนีนะครับ ไม่ได้เลยเลย ลูกมอไซค์ประตูลูกวันพันเลย